สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็มาถอดเปลี่ยนpower นะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับอีโยโรโยนะครับเปลี่ยนชุดปลั๊กขยายนะครับใส่เป็นแผงตัวนี้นะครับแบบสเตอริโอสองแผงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหม้อแปลงตัวนี้ด้านในตัวนี้รื้อออกหมดนะครับเอาไว้แก้ตัวปลีตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับนี่ครับตอนนี้ก็รื้อออกมาหมดแล้วนะครับด้านในคงเหลือไว้แค่ปลีกับตัวไดโอดบลิดนะครับนี่คือชุดที่เอาออกมานะครับชุดนี้นะครับแล้วก็จะใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับนี่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปาไปขึ้นโต๊ะนะครับนี่ครับใช้สัญญ์10,000ไมโคร50 โวลต์2ตัวนะครับก็ขยาย2ตัวซ้ายขวานะครับทั้งคู่ตัวนี้เป็นแผงระบายความร้อนนะครับก็จะต้องเพิ่มพัดลมไปสัก1ตัวด้วยนะครับนี่นะครับว่าจะตั้งไว้แบบนี้นะครับชุดติดของเดิมจะเอาออกครับนี่ครับตัวขยายจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับอันนี้ปลีของเดิมนะครับเดี๋ยวแต่ยังไงก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับถ้าเสียงมันไม่ได้นะครับของเดิมต้องเอาออกหมดเลยนะครับใส่ชุดนี้เข้าไปแทนนี่นะครับนี่ครับตัวนี้ก็ได้ยัดไส้ในเข้าไปใหม่หมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับรื้อกล่องเก่าออกเป็นกล่องของโรยัลตัวนี้นะครับก็วอลลุ่มไม่ได้ใช้2ตัวนะครับนี่มันเป็นโมโนนะครับก็ยัดเป็นบอร์ดคู่นะครับทรานซิสเตอร์ข้างละ2ตัวเท่านั้นนะครับก็เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ70 ถึง 100 วัตต์นะครับใช้ไฟ34 โวลต์นะครับสามารถเพิ่มวัตต์ได้อีกนะครับก็ลงกล่องประมาณนี้นะครับเป็นหม้อแปลงตัวรอย34 โวลต์นะครับติดพัดลมเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มีฝาครอบนะจะเจาะรูนะครับด้านหลังก็เป็น DIY ใหม่หมดนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นจุดเสียบสายสัญญาณนะครับสัญญาณเข้านะครับแต่ว่าปลีตัวนี้มันเสียนะครับก็ทดลองดูแล้วมันดังอยู่ไม่ดังอยู่ข้างนึงนะครับแล้วก็ปรับวอลลุ่มไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่าเอาปอร์ตใหม่มาเลยนะครับนี่นะครับจะต้องต่อไฟแล้วก็ทดสอบดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้ได้ก็ต้องต่อวอลลุ่มพวกนี้นะครับต่อสายแบบนี้นะครับใช้ไฟจาก15 จากชุดแบบนี้นะครับเข้ามาเดี๋ยวทำการรื้อออกนะครับส่วนชุดตัวนี้นะครับชุดขยายใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ต่อตรงเข้ามาตัวอินพุตเลยนะครับทดลองดูมันใช้ได้นะครับคู่นี้แต่ว่าตัวนี้เสียอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูนะครับนี่ครับตอนนี้ก็ได้ต่อปลีตัวใหม่เข้าไปนะครับนี่ครับต่อแบบหยาบๆก่อนนะครับการทดลองเสียงครับหรือตัวนี้ออกมานะครับไม่รู้ว่ามันเสียตรงไหนหรือว่าอยู่ที่สายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทดลองดูนะครับนี่ครับต่อลำโพงเป็นลำโพงเล็กๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวเปิดได้นิดนึงหน้าจอนี่ครับเปิดเครื่องนะครับพัดลมทำงานเดี๋ยวมาลองเปิดเพลงดูนะครับขึ้นเสียงแยกซ้ายขวานะครับซ้ายนะครับขวานะครับโอเคประมาณนี้นะครับได้ปกตินะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทดลองกับตู้ลำโพงในบ้านตัวใหม่นะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็ดูบ้านๆนะครับเป็นสำหรับมือใหม่นะครับผมมือใหม่ก็ลงเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เอาออกไปแล้วนะครับทั้งหมดเลยตัดสายสั้นลงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสายค่อนข้างที่จะระยงระยางนิดนึงนะครับ
มือใหม่นะครับประมาณนี้นะครับที่จริงตัวนี้นะครับบอร์ดของตัวนี้ที่ใส่ลงไปนะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากถ้ามันไม่มีเสียนะครับก็แก้ต่อสายสัญญาณนะครับสัญญาณเข้าจ่ายไฟให้มันแล้วก็มีสัญญาณออกแค่นั้นนะครับนี่ครับก็มาไล่ดูจากหม้อเพลงนะครับจากหม้อเพลงนะครับผมก็ผ่านบิดเข้ามาเลี้ยงไฟนะครับทั้งสองแผงนะครับแล้วก็มีสัญญาณเข้าจากปลีนะครับนี่นะครับอินพุตตัวนี้นะครับอินพุตจากปลีนะครับจากปลีนี่คือเอานะครับไปอินที่แผงนะครับแล้วก็ไปออกลำโพงนะครับซึ่งสายนี้สายสีน้ำเงินเป็นสายลำโพงนะครับตรงด้านหลังแล้วก็ส่วนปลีนะครับมีไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วก็มีสัญญาณเข้าจากฝั่งนี้นะครับสัญญาณเข้าก็ไล่ไปนะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือสัญญาณเข้านะครับแล้วก็ผ่านปลีออกจากปลีตรงนี้มาเข้าพาวเวอร์แค่นั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเปิดใช้ในบ้านเดี๋ยวไปลองทดสอบเปิดกันดูนะครับสำหรับลำโพงตู้10 นิ้วนะครับของผมมันมีอยู่คู่หนึ่งนะครับเป็นตู้10 นิ้วแล้วก็แสงกลาง 6.5 ส่วนแหลม2 นิ้วนะครับเราไปลองทดสอบเปิดดูกันนะครับส่วนวอลลุ่มตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ2ตัวนี้ไม่ได้ใช้นี่นะครับไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ใช้3-4 ตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาลงด้านหน้าก็ไม่ได้ตรงอะไรนะครับไม่ใช้เองนะครับก็แค่นี้นะครับจะไปลองเปิดดูกันด้านนอกนะครับโอเคนะครับก็มาตอนนี้ได้มาทดสอบที่โรงงานนะครับ โรงงานเครื่องเสียงนะครับก็ได้ลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาทดสอบเสียงดูด้านในนะครับที่ผมได้ต่อไว้นี่นะครับติดไฟเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อความเท่นะครับเพื่อมีแมลงเข้ามาแล้วก็ทำให้วงจรช็อตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับเปิดมาที่เด็กเจ็ดเบสนะครับสักครึ่งหนึ่งนะครับแรมประมาณนี้นะครับดูลำโพงครับเป็นลำโพงรถยนต์นะครับนี่ครับวันนี้นะครับเร่งอีกครับสำหรับลำโพงในบ้านนะครับนี่ครับดังประมาณนี้นะครับก็ผมว่าโอเคนะครับเปิดในบ้านนี่หลังคาคงจะสนั่นนะครับห่างมาประมาณ10 เมตรครับเบรกไม่มีไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มันจะบันทึกเสียงเบสออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับเบสใช้ได้นะครับใช้ได้ลงไปในบ่อแล้วห่างมาประมาณ20 เมตรโอ้เบสมันไม่ถึงจังหวะนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับการทดลองเสียงpower amp ที่ประกอบเองนะครับประมาณนี้นะครับใช้ระบบรถยนต์นะครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบเสียงนะครับ power amp ลงกล่องเองนะครับด้านในปรุงปรัง โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ